มีคำเตือนเรื่องของพายุลูกใหม่ที่จะพัดเข้าสู่ประเทศไทยนะคะในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 สิงหาคมนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆนะคะที่อาจจะเกินความจุด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนทั่วทุกภาคนะคะว่าจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึง 15 สิงหาคมนี้ค่ะนายสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำของศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตพบว่าลุ่มน้ำเพชรบุรียังคงมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนแก่งกระจานอย่างต่อเนื่องส่วนแม่น้ำโขงระดับน้ำลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วสทนชบอกว่าในช่วงสัปดาห์หน้าอาจมีพายุ Depression เคลื่อนผ่านประเทศไทยค่ะโดยพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวจากเกาะไหหลำวันที่ 14 สิงหาคมผ่านตอนเหนือของเวียดนามและลาววันที่ 15 สิงหาคมและอาจพาดผ่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในวันที่ 16 สิงหาคมและเข้าสู่เมียนมาในวันที่ 17 สิงหาคมนะคะจะส่งผลให้มรสุมกำลังแรงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันตกของไทยที่ติดกับประเทศเมียนมาตั้งแต่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และระนองอาจทำให้มีฝนตกในพื้นที่ดังกล่าวต่อเนื่องไปถึง 17 สิงหาคมค่ะขณะที่นายเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำแถบประเทศฟิลิปปินส์กำลังก่อตัวเป็นพายุ Depression และเคลื่อนตัวไปเกาะไหหลำโดยจะส่งผลต่อไทยวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคมนี้ก็เป็นความเห็นที่สอดคล้องกันนะคะประกอบกับมีอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งอันดามันเพิ่มกำลังแรงขึ้นจะทำให้มีฝนตกมากตลอดทั้งเดือนสิงหาคมในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันตกและภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นในช่วง1สัปดาห์นี้ค่ะต้องพร่องน้ำในเขื่อนใหญ่แล้วก็เขื่อนขนาดกลางด้วยที่ปริมาณน้ำมากกว่า 80% โดยเฉพาะเขื่อนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงต้องจับตาพิเศษ5เขื่อนนะคะคือเขื่อนแก่งกระจานเขื่อนน้ำอูลเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนปราณบุรีและเขื่อนศรีนครินทร์ส่วนทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้และฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 22 ว่าประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 สิงหาคมนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มไว้ด้วยนะคะส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรตลอดช่วงชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งมาดูพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบตามภาคต่างๆกันหน่อยนะคะเราแบ่งแยกภาคแล้วก็จังหวัดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะภาคเหนือค่ะเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุดรธานีหนองคายนครพนมสกลนครและมุกดาหารขณะที่ภาคตะวันออกค่ะคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้นะคะคือจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองและพังงา